ขึ้นจะไม่มีคนขับเทรลเลอร์นะครับเอามันยกแล้วก็ดันเข้าไปนะครับเสียวนิดๆนะครับไปแขกเดินบ่อยแล้วครับเริ่มจะหมดแล้วก็เลยมีลื่นนิดๆนะครับเหมือนอุ่นใดนะครับเดินบ่อยนะพ่อปีเพื่อไงจีเงินดิ
บ่เรียนดินบ่เรียนดินบ่โป๊ะนี่ว่าที่ให้เอาอยู่บ่ครับผมไอ้เด็กไอ้อ้วนหรอกไอ้เกลือฟ้าฟองก่อนเดี๋ยวกลับมามาเป็นขบวนเลยนะครับดำ6 ล้อ
กันนะครับมีกล้าจะออกได้ใกล้ไปมาวะมาไม่ได้ครับกันนะครับเรนเจอร์ไหวไหม ไปได้เสียโอ้เกือบตาย
อินงานนะครับตัวประหลาดนะครับ